สวัสดีครับวันนี้ไม่ได้มาพร้อมกับคัตเตอร์นะฮะสวัสดีกับช่องมนุษย์ตะขาบช่องคนบ้ารองเท้าวันนี้จะมาพูดมาวางไว้เยอะแยะไม่ใช่อะไรจะพูดถึงเจ้านี่แค่คู่เดียวนี่แหละครับ Nike Alpha Fly 3นะเราเรียกกันสั้นๆเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วอย่างที่บอกกัน Alpha Fly 3นะเมื่อเช้าวันนี้ก็คงรีวิวไม่มากเมื่อเช้าไปวิ่งมาแล้วนะครับเดินตอนแรกอย่างแรกเลยนะคือส้นมันนุ่มนะครับส้นนุ่มกว่าเดิมชัดเจนนะมันจะเรียกว่ายวบก็ได้นะยวบกว่าเดิมอย่างรู้สึกได้นะฮะยวบกว่า1ยวบกว่า2เล็กๆนะครับไม่ได้ยวบจนน่ากลัวนะแต่มันนุ่มกว่านะครับการที่มันนุ่มกว่าก็เพราะนี่เลยครับอย่างที่บอกเมื่อวานจุดสังเกตก็คือยางส้นมีสั้นลงแค่นี้นะฮะตรงนี้ไม่มีแล้วอันนี้มียางเต็มนะครับนี่ก็มียางค่อนข้างเต็มเช่นกันนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้โฟมมันจะยุบง่ายกว่านะเพราะว่ามีจุดรับแรงน้อยนะครับมันก็จะไปรวมกันอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะยุบง่ายขึ้นบวกกับทรงของรองเท้าที่เขาปาดด้านท้ายนะมันจุดสัมผัสพื้นมันน้อยลงประมาณสักเซนเศษนะครับก็น้อยลงก็จะมั่นคงน้อยลงนะเช่นคล้ายๆพวกนี้สวมใส่นะตรงไซส์นะครับใส่สบายกว่ารุ่น2ชัดเจนนะตอนแรกคิดว่ามันจะคล้ายรุ่น2ไม่คล้ายนะครับใส่สบายกว่าไม่คล้ายรุ่น1เท่าไหร่นะฮะคือมีความโล่งสบายเหมือนกันแต่ไม่คล้ายเท่าไหร่จุดที่ต่างกันชัดเจนอย่างที่บอกคือพอใส่เข้าไปอย่างแรกเลยนะครับอุ้งเท้าบริเวณนี้เว้าน้อยลงมากๆนะฮะตรงนี้เขาเอาโฟมออกมากว้างแล้วนะฮะไม่ได้เว้าเข้าถ้าลองสังเกตดูพวกนี้จะเว้ามากๆนะครับเลี้ยวเข้าไปสุดๆนะคู่นี้ก็เลี้ยวเยอะเช่นกันนะครับการเลี้ยวเยอะก็ทำให้คนไซส์เท้าเอเชียแบบเรานะหรือยิ่งคนเท้าแบนเท้าล้มเนี่ยเจอกับพวกนี้เข้าไปก็อาจจะรู้สึกว่ามันว้าเหวนะเท้าตกออกมานอกเยอะนะยิ่งคู่นี้ยิ่งกัดแย่สุดๆนะครับกัดทั้งบริเวณนี้และทั้งส้นด้วยตอนแรกผมจับดูเนี่ยอาการที่ส้นมันคล้ายกันมากนะฟิตติ้งแต่เขาเหมือนเขาเลื่อนไปนิดหน่อยนะมันก็เลยไม่มีปัญหาอะไรเลยสวมใส่ง่ายนะครับลองน่าจะเห็นแล้วในคลิปที่ให้ดูกันตอนใส่นะตอนสวมใส่ง่ายกว่าเดิมนะง้างแทบไม่ต้องง้างตรงนี้แล้วก็ข้างหลังแบบเดิมนะรุ่นนี้นี่ง้างกันจนแบบต้องระเบิดเยอะมากนะครับถึงจะพยายามยัดเท้าเข้าไปได้นะต้องตะแคงเท้าเข้าสารพัดรุ่นนี้ใส่ง่ายนะไม่ได้ใส่ยากก็คือกลับมาใส่ง่ายเหมือนเดิมแล้วผ้าบริเวณด้านหลังเท้านะมีความตึงแน่นน้อยลงใส่สบายหน้าเท้ามันเหมือนกับ2นะครับแต่ผมว่ามันมีความกว้างมากขึ้นมันกว้างคล้ายๆรุ่น1นะรุ่น1เนี่ยเป็นรองเท้าที่กว้างใส่สบายนะสำหรับผมใส่ตรงไซส์เหลือ1นิ้วโป้งกับอีกเรียกว่า1-2มิลนะ1มิลก็คือรองเท้าสามารถใส่ตรงไซส์ได้นะเท้า 2E ผมว่าพอจะยัดยูได้นะครับเพราะว่าบริเวณด้านบนมันยืดให้ตัวได้เยอะนะอันนี้ผมใส่แล้วจะสังเกตว่าตรงบริเวณนี้มันย่นนิดๆก็แสดงว่าคนที่เนื้อเท้ากว้างกว่านี้และหนากว่านี้ก็สามารถใส่ได้นะได้สบายบริเวณด้านในที่เขาบ่นว่าย่นกันของผมก็มีรอยย่นเล็กๆนะครับไม่ทราบจะเห็นไหมนะก็มีรอยย่นเล็กน้อยนะฮะทั้ง2ด้านนี้ก็จะเป็นบ้างนะครับเป็นรอยพับคือเขาก็ยังพยายามทำอันนี้มาบังกับขอบมิดโซลไว้นะฮะคือเขากลัวนั่นแหละว่าอุ้งเท้าจะไปเหยียบขอบมิดโซลแล้วมันจะมีปัญหาขอบมิดโซลช่วงอุ้งเท้าเนี่ยเขาทำเป็นแอ่งขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแต่ไม่น่ารำคาญเท่ากับไม่ใช่ทำเป็นแอ่งทำปูดขึ้นมานะฮะด้านในเนี่ยไม่ใช่มิดโซลโดยตรงนะตัว
ไม่ใช่อินโซโดยตรงนะเป็นมิดโซเนี่ยมันโผล่ขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ไม่ได้ดันหน้ารำคาญแบบรุ่นนี้แน่นอนนะรุ่นนี้คือดันจนหน้ารำคาญเพราะว่าปีกมันขึ้นมาสูงมากนะถ้าสังเกตก็เรื่องการสวมใส่ถือว่าดีนะครับมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือต้องรองเท้าคู่นี้ต้องไล่เชือกให้ดีนิดหนึ่งนะความกระชับนะเป็นรองคู่นี้นิดหนึ่งคู่นี้ใส่ปุ๊บแล้วมันจะรัดเท้าแน่นนะไม่รู้สึกหลุดไม่รู้สึกอะไรเลยแต่คู่นี้จะรู้สึกถ้าไม่ถอยหนึ่งคือถ้าไม่ถอยส้นให้สุดนะครับแล้วก็ไล่เชือกมามันจะมีอาการส้นยกแต่ยกนิดเดียวนะยกประมาณแบบขยับจะรู้สึกว่าส้นขยับเล็กๆนะก็พยายามถอยส้นกันให้สุดจริงๆรองเท้าคู่ไหนก็ตามก็ควรจะถอยส้นให้สุดแล้วก็ไล่เชือกให้ดีนะครับเพื่อไม่ให้เท้าเราเลื่อนไปถ้าเราไล่เชือกดีแล้วนะฮะยอมเสียเวลาสักหน่อยเท้าเราจะไม่เลื่อนไปข้างหน้า1คือมีพื้นที่ขยับเท้าได้แน่นอน2คืออาการเล็บชนบริเวณนี้ก็จะน้อยลงนะคนที่เล็บดำเล็บม่วงเล็บหลุดก็พยายามมองตรงนี้นิดนึงว่า1ท่านล็อกเท้าดีไหม2คือท่านใส่รองเท้าพอดีไหมหรือมันพอดีเกินไปเล็กเกินไปนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตเดินตอนแรกเดี๋ยวจะขึ้นคลิปให้ดูนะครับว่าเสียงมันดังขนาดไหนดังกว่าเดิมนะรุ่นนี้ว่าดังแล้วนะป๊อดแป๊ดป๊อดแป๊ดรุ่นนี้เสียงจะเหมือนรองเท้าเด็กรุ่นนี้ก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะฮะมันจะดังกุกกักกุกกักหน่อยๆแต่คือมีเสียงทุกรุ่นแน่นอนนะครับสำหรับ Alpha Fly เนี่ยเดินเงียบๆไปข้างหลังใครไม่ได้นะฮะไปหลอกใครไม่ได้เลยไปแอบจ้าเอ๋ใครไม่ได้นี่ก็เช่นกันเดินแล้วดังมากๆนะออดแอดอึดอะไรบิดกันไปหมดแล้วยิ่งเขาปิดตรงเนี้ยมานะครับมันเหมือนกับว่ามีส่วนให้ AirPods มันขยับได้น้อยนะฮะมันเหมือนเป็นการจำกัดเนื้อที่ AirPods น้อยลงเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามันยิ่งดังมากขึ้นนะแถมด้วยโฟมด้านหลังเปิดแบบนี้นะครับบิดตัวตอนมันบิดตัวนี่ดังสนุกสนานมากนะฮะทั้งแผ่นบิดทั้งพอร์ตบิดนี่คือดังหายห่วงดังสนุกสนานมากๆจริงๆแล้วเดินนะครับนอกจากรู้สึกว่าส้นยุบนิดๆหน้าแน่นๆนะฮะหน้ามันจะแบบกลายเป็นว่าเหมือนเดินแล้วเป็นอารมณ์หน้าเชิดนะฮะคือส้นยุบแล้วหน้าเชิดคือหน้ากดไม่ค่อยลงเท่าไหร่หน้าค่อนข้างแน่นนะครับไม่ได้แข็งแต่แน่นนะมันจะกดไม่ลงเลยในตอนแรกก็จะรู้สึกเหมือนคล้ายๆคนหงายท้องหน่อยๆนะอารมณ์ก็ไม่ขนาดนี้นะครับแต่ก็ใกล้เคียงกันนะก็จะรู้สึกเหมือนเดินแล้วแปลกๆนะถ้าใครคิดจะซื้อไปใส่เดินตามห้างฉุยฉายก็ต้องหัดเดินกันนิดหนึ่งเพราะว่าท่าเดินมันไม่เหมือนรองเท้าปกติธรรมดาทั่วไปนะเดี๋ยวผมอาจจะแก้ต้องลองหาวิธีแก้ดูนะครับเพราะผมเป็นคนลงส้นด้วยนะแต่ว่าในการวิ่งไม่มีปัญหานะครับกับเรื่องนี้ลองวิ่งช้าๆช่วงแรกๆก็บอกแล้วว่าลองคู่นี้อยากลองก็อยากนะครับแต่ว่าตึงจากเวทก็ยังไม่หายนะมันตึงเป็นวันที่2หรือวันที่3แล้วมันน่าจะใกล้หายในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้นะฮะเล่นหนักไปหน่อยก็วิ่งเบาๆเลยเคาะเบาๆเลยอยู่ประมาณ6ปลายเกือบ7อะไรอย่างนี้เคาะไปรองเท้าให้ฟีลแรกนะครับเหมือน361เฟรม 3.0 ที่นวดแล้วนะฮะคือมีความแน่นๆนะนุ่มๆแน่นๆไม่ค่อยยุบหน้าไม่ยุบนะครับพอร์ตเพิร์ดไม่ยุบแผ่นไม่ยุบนะฮะไม่กระด้างนะครับไม่แต่คู่นี้จะละมุนกว่า361นะฮะแต่มีอารมณ์คล้ายๆกันคือรองเท้าแปะลงไปแล้วก็คือหยุดเลยไม่ยุบนะฮะกดเด้งก็คือแตะยกไหลนะครับดีดนิดไปได้เรื่อยๆนะฮะเคาะเท้าง่ายๆแต่ว่าไม่นุ่มเท่าไหร่เทียบกับพวกนี้แล้วผมยังรู้สึกว่าพวกนี้กดง่ายกว่านะพอเท้ามาถึงบริเวณตรงนี้มันจะยุบง่ายกว่านะเพราะว่ามันเปลือยนะมันไม่มีเนื้ออยู่ตรงนี้ไม่มีเนื้อโฟมอยู่ตรงนี้นะครับทั้ง2รุ่นเนี่ยมันเปลือยมันก็จะกดง่ายกว่านะเหมือนคานอะไรประมาณนี้คานตรงนี้มันจะกดทำให้กดง่ายนะเทียบกับคู่นี้ซึ่งกดแล้วมันจะเนี่ย
มันจะยุบยากกว่าก็จะรู้สึกแน่นกว่าแล้วน่าจะด้วยยางตรงนี้นะครับเขาออกแบบมาค่อนข้างแข็งนะสีส้มเนี่ยแข็งหนานิดนึงนะแล้วก็ปูดขึ้นมาด้วยเพื่อเหมือนกับว่าเพื่อช่วยกดพอร์ตไปอีกอย่างหนึ่งเทียบกับพวกนี้ซึ่งเรียบนะถ้าเทียบกันแล้วคือพวกนี้เรียบกว่าไม่ได้ช่วยกดเท่าไหร่ก็ดังป๊อดแป๊ดป๊อดแป๊ดวิ่งไปได้ประมาณสัก2 กิโลพอดีก็ไปเจอเขาเล่นตะก้อกันผมก็ไปเก็บลูกตะก้อให้เขาวิ่งตามลูกตะก้อไปลูกตะก้อวิ่งผ่านหน้าเร็วๆนะครับก็วิ่งตามกระทืบไปเลยนะประมาณเพจ4อะไรอย่างประมาณนั้นพอกระทืบแล้วระหว่างวิ่งไปเนี่ยมันรู้สึกเลยว่ารองเท้ามันเปลี่ยนฟิลไปคือแผ่นและพอร์ตนะมันยอมยุบอยู่ๆมันยอมยุบกระทันหันเลยคือยุบแล้วก็รับเท้าเอียงไปเอียงมาไม่ได้เอียงแบบโครงเคลงแต่มันเป็นการเอียงตามที่เราวิ่งไปนะครับก็คือเป็นการวางเท้าเนี่ยมันยุบแล้วก็ส่งเด้งทันทีเลยนะครับแบบเด้งทันใจนะครับมีอาการเด้งแล้วก็ดีดให้ได้รู้สึกนะหลังจากนั้นก็วิ่งช้าเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้วิ่งเร็วก็วิ่งอยู่ที่เพจประมาณเพจ6 ครึ่งเพจ6 20เคาะไปเรื่อยๆมันมีความสุขขึ้นมากกว่า2 กิโลแรกมากมายนะฮะมีความนุ่มนวลนะครับวางเท้าตอนแรกมันวางแล้วจะเป็นลักษณะประมาณแบบนี้นะฮะพออันนี้คือพอวางไปแล้วมันจะยุบนิดนึงนะฮะผมวางเท้าเนี่ยนิ้วก้อยจะลงก่อนเล็กๆนะครับเวลาอย่างนี้แล้วมันจะนิ้วก้อยเนี่ยจะวางอย่างนี้นะฮะแล้วก็ส่งไปก็ถือว่านุ่มนวลให้ความนุ่มนวลสบายตั้งแต่แรกเลยทีเดียวนะการวางเท้าดีนะครับไม่มีปัญหาพอคือตอนแรกที่บอกว่าเดินแล้วมีปัญหาว่ารู้สึกว่ามันย้อยๆนุ่มๆไปนิดนึงในด้านท้ายเนี่ยพอวิ่งจริงๆแล้วไม่มีปัญหานะเพราะว่าผมไม่ได้กระแทกส้นลงแบบนี้นะผมวางแล้วก็ลงมาแบบนี้เลยเต็มเท้านะมันจะออกคล้ายๆคนลงเต็มเท้านะครับก็นุ่มรับแรงได้ดีไม่ย้วยนะแล้วก็มีการถ่ายแรงจากท้ายนะครับมาด้านหน้าได้เร็วนะมีความราบเรียบแล้วผมรู้สึกว่ามันราบเรียบกว่าพวกนี้นะพวกนี้คือพอมาบริเวณนี้แล้วมันจะแบบรู้สึกโล่งๆเหมือนกับอุ้งเท้าเราจะตกนิดนึงลองนึกภาพดูนะฮะพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บอุ้งเท้าจะแอ่นลงแบบนี้นะในขณะที่อันนี้อุ้งเท้าแอ่นลงรู้สึกน้อยมากนะมันไม่รู้สึกอะไรก็คือแบบเหมือนเท้าลงมาได้เต็มที่กว่าอันนี้เท้าลงแล้วเท้าจะแอ่นลงแบบนี้นะครับเป็นทั้ง2คู่นิดๆแต่ไม่ได้เป็นอาการที่น่ารังเกียจอะไรนะก็เป็นปกติของรองเท้าที่มันแหว่งแบบนี้นะฮะก็ถือว่าวิ่งสนุกแล้วส่งพอมันยุบแล้วก็ส่งไปได้เร็วนะมันการ transition สมูทมากนะครับแล้วก็การกลิ้งเท้าสมูทการเด้งการดีดมันสมูทไปหมดกลมกลืนไปหมดนะฮะก็ถือว่าทำมาแบบได้จะพูดว่ายังไงดีผมว่ามันเจ๋งนะแต่ว่าคนที่ติดอารมณ์ของ2คู่นี้อาจจะรู้สึกแปลกๆนะครับเพราะว่ามันไม่เหมือน2คู่นี้นะรองเท้าคู่นี้มันมีความกลิ้งที่สมูทมากกว่าในขณะที่2คู่นี้อย่างที่บอกคือมันจะมีอาการเหมือนยุบนะพอยุบปุ๊บเนี่ยหน้าเท้าก็จะกดพอร์ตลงไปแล้วก็ส่งมันจะเหมือนรู้สึกว่า2คู่นี้ได้ความดีดที่แบบเมามันมากกว่านะมันจะมีจังหวะยุบยืดมากกว่าในขณะที่คู่นี้มันจะแบบไปแล้วมีความกลมกลืนมากกว่าไม่ได้เป็นจังหวะยุบยืดแบบนี้นะครับมันจะแบบไปแบบนี้เลยไปได้เร็วขึ้นนะชัดเจนในความรู้สึกของผมคือคู่นี้จะแบบแล้วค่อยอย่างนี้นะฮะ1ก็เช่นกันอันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่บางท่านที่ชอบอัลฟา1หรือ2พอมาวิ่งคู่นี้ในตอนแรกอาจจะรู้สึกรองเท้ามันแปลกๆนะน้ำหนักถือว่าสบายกว่าคู่นี้เยอะมากนะครับแต่ถ้าเทียบกับคู่นี้ผมไม่ได้รู้สึกแตกต่างอะไรมากมายจริงๆมันก็ต่างกันเยอะนะอันนี้252ถึง255แล้วแต่สีส่วนคู่นี้238 กรัมนะก็คือมันหนักกว่าที่ผมคาดไว้เพราะว่า
ในเบอร์10เนี่ยหนักแค่210กรัมจริงๆแล้วเบอร์11ควรจะหนักไม่เกิน225กรัมแต่อันนี้หนักถึง238ก็แอบผิดหวังเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ได้น่าเกลียดนะฮะ238กรัมเนี่ยเท่ากับรองเท้าอะไรหนักกว่าอันนี้นะฮะ Rebellion Pro 2หนัก232นะฮะแล้วก็ Pro 1หนัก237หนักเท่า Pro 1หนักเท่า Adios Pro 3นะครับก็ไม่ได้เป็นรองเท้าที่หนักจนน่ารังเกียจนะฮะอย่าลืมว่าอันนี้เป็นรองเท้าไซส์11 US นะครับการวิ่งถือว่าสนุกลองเร่งดูเร่งได้ง่ายมากๆนะครับมีความทันอกทันใจนะครับแล้วก็มีความมั่นคงในการเร่งได้ดีนะกดแล้วรองเท้าไปทันทีข้อเสียเดียวที่เจอก็น่าจะเป็นเสียงป๊อดแป๊ดของเขาเอกลักษณ์ของAlpha Fly นะฮะป๊อดแป๊ดป๊อดแป๊ดไปตลอดทางแต่อันนี้ไม่ได้เป็นวิธีแก้แต่มันเป็นความบังเอิญคือช่วง2กิโลแรกเนี่ยรองเท้าข้างซ้ายผมหายดังนะฮะข้างขวายังดังอยู่หายดังเพราะอะไรเพราะว่าผมถือขวดน้ำไปวิ่งไปประมาณ2กิโลนะฮะถือขวดน้ำด้วยมือซ้ายก็คือห้อยแขนไว้ด้านข้างน้ำฝาขวดน้ำเนี่ยมันปิดไม่สนิทน้ำมันหยดลงมาบริเวณแถวๆนี้นะครับมันหยดแล้วมันก็กระเด็นไปกระเด็นมาก็มาโดนพอร์ตปุ๊บรองเท้าข้างนี้เสียงหายไปเลยนะฮะแต่ข้างนี้เสียงยังดังอยู่ก็นี่อาจจะเป็นวิธีแก้แต่อย่าลืมว่า Zoom X เขาไม่ชอบน้ำเท่าไหร่นะก็จริงๆก็ไม่ควรทำแบบนั้นการล็อกเท้าอะไรดีหมดนะครับผมลืมคำบ่นกับ Next 3ไปเลยนะฮะคือล็อกเท้าเนี่ยลงเท้าลองลงเท้าแบบ Elite ดูบ้างนะฮะลงแบบนิ้วก้อยอะไรแบบนี้นะครับไม่มีอาการเท้าปิ้นออกนอกมิดโซลนะฮะอัปเปอร์ล็อกเท้าดีกว่าNext 3เยอะมากนะฮะแล้วเท้าเนี่ยก็คืออยู่แค่อย่างนี้นะฮะไม่มีอาการเท้าไหลออกมาแบบนี้เท้าตกขอบแบบที่ผมเจอในNext 3นะฮะถ้าลงแรงๆเนี่ยจะเจอเลยแต่ในคู่นี้ไม่มีล็อกเท้าอยู่กลางเท้าถึงจะไม่มีอะไรเลยมีแค่ถุงเท้าอันนี้ชิ้นเดียวก็ถือว่าทำได้ดีนะฮะมันล็อกได้ดีหมดส้นเท้าล็อกดีไม่มีปัญหานะครับไม่มีอาการเสียดสีใดๆทั้งสิ้นนะไม่เจอเลยคู่นี้เจอตั้งแต่วันแรกยัน80กิโลก็ยังเจออยู่นะ80กิโลเนี่ยจะเบาหน่อยนึงนะครับในช่วงด้านหลังแต่ก็ยังมีอาการเล็กๆนะแต่ไอช่วงอุ้งเท้าเนี่ยหายห่วงเลยคือทุกวันนี้ก็ยังกัดอยู่กับคู่นี้นะฮะ80หรือ100เนี่ยก็ยังกัดอยู่นะครับวิ่งได้แค่เป็นรองเท้า5กิโลนะฮะ5-6กิโลแล้วก็จะมีแผลอยู่ใต้เท้าผมก็จะเลิกวิ่งอันนี้วิ่งไปรวมทั้งหมดเนี่ยรวมถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปอะไรทั้งต่างนานาเนี่ยร่วม10กิโลไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นนะฮะทั้งใต้เท้าทั้งส้นเท้าถือว่าดีมากคู่นี้ปรับมาได้ดีมากก็แฮปปี้มากนะฮะการเกาะถนนถือว่าเกาะได้ดีนะวันนี้ไม่ได้ลองวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วสุดอยู่ที่เพจประมาณ400นะฮะวิ่งช่วงสั้นๆเนี่ยลองสั้นๆอยู่400 350วิ่งอยู่แค่2ทีด้วยนะร่างกายไม่พร้อมจริงๆก็ต้องขออภัยด้วยแต่เท่าที่ลองในเพจนั้นรองเท้ายังมั่นคงอยู่นะครับไม่ว่าจะลงส้นลงเต็มเท้าหรือลงหน้าเท้ารองเท้ามีความมั่นคงดีและมีการถ่ายแรงที่ดีมากและเด้งจากพอร์ตนะครับแล้วก็แผ่นดีดมันกลมกลืนไปหมดนะฮะรองเท้าคู่นี้ได้ความกลมกลืนมากกว่าอัลฟา1และ2ค่อนข้างเยอะนะครับก็ถือว่าเขาทำตรงนี้มานะไม่ได้ทำมาแค่สวยๆหรือเสริมอะไรอย่างเดียวนะครับเป็นการทำให้รองเท้ามีความกลมกลืนมากขึ้นในการเติมเนื้อโฟมเข้ามาให้เต็มนะครับไม่ได้ทำแบบนี้ก็ทำให้เนื้อโฟมทำให้การวางเท้าด้วยแล้วก็การส่งแรงไปด้านหน้าเนี่ยสมูทขึ้นนะฮะไม่มีรอยขยักที่แบบว่าจะรู้สึกว่าแบบเป็นช่วงหน่วงนะครับช่วงหน่วงนิดเนี่ยช่วงหน่วงมันหายไปนะรองเท้ารู้สึกวิ่งเป็นธรรมชาติเหมือนรองเท้าทั่วไปมากขึ้นนะลองสังเกตดูว่าเจ้านี่ต่างกับอัลฟายังไงนะฮะที่ผมบอกว่ามันเป็นคู่แฝดอัลฟาแต่จริงๆแล้วเขาต่างอย่างหนึ่งคือเนี่ยกังฟูเพลทตรงนี้เขาใส่เนื้อมาเต็มนะ
เหมือนกับนี่แต่ว่าไม่ได้ใส่ด้านในนะครับคือคนส่วนมากจะลงเท้าด้านนอกอยู่แล้วพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บมันสามารถถ่ายแรงได้ดีกว่ารองเท้าที่โบแบบนี้นะฮะอันนี้คือท่านต้องกดสูตรกันมั่งอะไรกันบ้างที่ว่ากันไปคือแต่ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมันนะก็คือวิ่ง transition ได้ปกติทั้ง2และ1นะก็คือมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมาติดเงี้ยงตรงนี้พอดีติดตรงปลายนี้แล้วก็ไปได้นะฮะถามว่าไปได้ไหมคือมันไปได้ปกติแต่มันหน่วงกว่าพวกอย่างนี้นะครับพวกที่พื้นเต็มแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดดีอย่างหนึ่งยางเอาโซนะฮะเขาเอามาจาก Invincible นั่นเองนะฮะก็การออกแบบเนื้อยางอะไรเหมือน Invincible มากถือว่าเกาะดีนะตะกุยดีลองเท่าที่ลองกดดูเนี่ยไม่มีปัญหานะครับสไตล์ก็คือ400กับ350เนี่ยเป็นการไม่ได้ออกแรงเต็มที่นะฮะปั่นรอบก้าวไปเรื่อยๆอย่างเดียวนะก็โอเครองเท้าที่เป็นแบบนี้นะเนี่ยลองสังเกตดูนะครับพวกเนี้ยเป็นรองเท้าที่ไหลแล้วรองรับกลางเท้าดีเนี่ยมันจะทำให้การถ่ายแรงดีมากๆนะอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งคือแต่อันนี้เพิ่มมาคือไอ้ปุ่มตรงนี้นะฮะคือยุบแล้วเด้งได้ด้วยก็ขี้โกงมากขึ้นคนละแบบกันขี้โกงด้านตรงกลางนะครับแต่อันนี้ขี้โกงด้านหน้านะถือว่าพอใจนะครับอันนี้ต้องชมเขาทำดีก็ต้องชมนะผมปกติก็ชอบเป็นคนที่ชอบอัลฟา1อยู่แล้วนะฮะชอบมากๆก็ติดใจมากๆอัลฟา1เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด7สีเท่านั้นนะฮะแต่คืนไนกี้ไป1คู่นะครับคู่นั้นวิ่งไป200กว่ากิโลแล้วก็คืนไปเพราะว่าเอาโซมันหลุดนะก็น่าอาจจะเป็นรองเท้าที่จะต้องซื้ออาจจะต้องซื้ออีกคู่หนึ่งนะซื้อซ้ำเป็นช่วงนี้ผมไม่ซื้อรองเท้าซ้ำแล้วแต่นี่อาจจะเป็นรองเท้าหนึ่งในไม่กี่คู่ในช่วงนี้ที่อาจจะซื้อซ้ำนะฮะเพราะว่าวิ่งดีเดี๋ยวต้องลองวิ่งเยอะกว่านี้อีกหน่อยแล้วก็จะได้ตัดสินใจว่าจะซื้อซ้ำกับเจ้า Alpha Fly 3นี่ไหมแต่โดยเบื้องต้นนี้แล้วถือว่าทำมาได้ดีถูกใจมากๆนะฮะลบข้อตำหนิติเตียนของผมใน Next 3ไปได้ทั้งหมดเลยทีเดียวปัญหาข้อสุดท้ายนะครับที่ยังเป็นปัญหาของ Nike Zoom X อยู่นั่นก็คือผมเป็นคนเหงื่อเยอะนะฮะวิ่งเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพให้ดูว่าสภาพรองเท้านะฮะมันยับย่นมากเลยนะครับโฟมคือยังไม่ได้ราดน้ำลงไปแม้แต่น้อยนะคือแค่เหงื่อนะครับที่ไหลจากตัวแล้วก็ไหลลงรองเท้าแล้วก็ไหลออกมานะฮะเพราะวันนี้ใส่ถุงเท้าสปาร์คไลท์เวทนะครับซึ่งไม่เป็นถุงเท้าที่ซับเหงื่อแม้แต่น้อยนะมีเหงื่อเท่าไหร่มันสลัดออกหมดมันก็ออกมาที่รองเท้าก็คือบริเวณนี้ย่นยับย่นมากๆนะแล้วก็ด้านล่างนี่คือผ่านแค่10กิโลนะครับก็มีรอยยับย่นซะแล้วเดี๋ยวอาจจะแปะกันสึกนะฮะสำหรับด้านล่างนี้แล้วก็เพื่อเพิ่มความมั่นคงเพิ่มความเด้งนะครับเพิ่มความแน่นของพื้นได้อีกนิดหนึ่งนะเดี๋ยวจะลองดูโอเคครับขอบคุณที่ติดตามมนุษย์ตะขาบนะครับทุกช่องทาง Facebook YouTube นะครับแล้วก็ Thread X TikTok นะฮะ Instagram ต้องขอบคุณกำลังใจทุกอันนะครับที่ส่งกันมาแล้วก็ทุกข้อความที่ถามแซวกันอะไรอย่างนี้ก็ขอบคุณมากๆนะจะพยายามตอบให้ได้ทุกอันนะถ้าผมไม่เห็นต้องขออภัยเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับก็บางทีมันก็อาจจะหลุดไปบ้างนะฮะโอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ